ดังนั้นองค์ประกอบสำคัญของความแข็งแกร่งคือการยอมรับว่าสิ่งหนึ่งเป็นเรื่องยากไม่ใช่แสร้งว่ามันไม่ยากนั่นเองการพูดทุกอย่างในเชิงบวกอาจให้ผลเสียหากคุณไม่ได้เชื่อในสิ่งที่ตัวเองพูดจริงๆเปิดใจให้กว้างและเผชิญหน้ากับการยอมรับความรับผิดชอบแม้บางครั้งมันจะนำมาซึ่งความเจ็บปวดก็ตามซึ่งจริงๆแล้วความสงบในที่นี้มันก็คือความสุขที่เรามองหานั่นแหละครับจากการฝึกสมาธิถ้าคุณรักในการพัฒนาตัวเองครับทุกท่านโปรดกด Subscribe ให้ The Library เพื่อเป็นส่วนหนึ่งของ1 ล้านซับด้วยครับได้ไหมครับกดข้างล่างเลยครับอะไรคือเหตุผลหรือปัจจัยที่ทำให้คนคนหนึ่งยอมแพ้ง่ายกว่าอีกคนและอะไรเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้คนคนหนึ่งกลับมาฮึดลุกขึ้นสู้ในยามที่ใกล้จะถอดใจนี่คือประโยคคำถามชุดแรกจากหนังสือเล่มนี้ครับ Do Hard Things หากคุณผู้ฟังฟังหนังสือเล่มนี้จบนะครับคุณจะเป็นคนที่ทรหดและคุณจะรู้ว่าความเข้มแข็งจริงๆมันคืออะไรและข่าวดีคืออะไรรู้ไหมครับคุณมีสิ่งนั้นอยู่แล้วครับเรามาเริ่มเนื้อหาหนังสือเล่มนี้กันก่อนอื่นครับผู้เขียนท่านนี้คุณสตีฟเขาบอกว่าหากเราลองคิดภาพความแข็งแกร่งในอดีตมันจะเป็นแบบนี้ครับมุ่งมั่นฝ่าฟันความเจ็บปวดไม่แสดงอาการทุกข์ร้อนซึ่งมันก็ดูจะเป็นความแข็งแกร่งที่ตรงไปตรงมาถูกต้องไหมครับมันเลยจะกลายเป็นภาพแบบนี้ครับโค้ชจอมดุด่านายทหารผู้เข้มงวดพ่อแม่ผู้ชอบบงการครูผู้ใช้ระบบการให้รางวัลและการลงโทษองค์กรที่ทำให้คนหวาดกลัวเมื่อทำผิดพลาดคุ้นๆไหมครับนี่คือภาพความเข้มแข็งที่คนยุคปัจจุบันกำลังมองแต่นี่คือความเข้มแข็งจริงๆหรือเปล่าผมอยากมีคำถามหนึ่งให้คุณผู้ฟังนะครับการที่เราเก็บความรู้สึกลบการที่เราแซงว่าเราเป็นคนที่ดีแข็งแกร่งสุขุมมากๆถึงแม้ว่าภายในเราจะพังทลายก็ตามทีแบบนั้นใช่ความแข็งแกร่งจริงๆหรือเปล่าการที่ผมตั้งคำถามนี้ผมก็รู้สึกสะท้อนบางอย่างในตัวเองเหมือนกันนะครับก่อนอื่นเรามาดูบริบทนี้นะครับกองทัพเป็นแบบอย่างในการพัฒนาความแข็งแกร่งแต่ไม่ใช่ในแบบที่พวกเราส่วนใหญ่จินตนาการผมจะยกตัวอย่างการฝึกฝนหนึ่งของนักทำลายใต้น้ำจู่โจมหรือหน่วยซีลนั่นเองหากพูดถึงหน่วยซีลครับพวกเขาเป็นคนที่มีความทรหดมีความแข็งแกร่งสามารถว่ายน้ำข้ามเกาะวิ่งเป็นวันทนความหิวความง่วงความเหนื่อยได้หนึ่งในช่วงเวลาที่ค่อนข้างจะโหดก็คือ Hell Week หรือสัปดาห์นรกใช่ไหมครับแต่ถ้าหากเรามาดูถึงภาพใหญ่ในการฝึกของพวกเขาก่อนที่นักทำลายใต้น้ำจู่โจมจะเข้าไปสู่สัปดาห์นรกครับในช่วงก่อนหน้าจะมีช่วงที่เรียกว่า pre-training จะเป็นการฝึกซ้อมร่างกายฝึกกล้ามเนื้อเพื่อให้นักเรียนพร้อมกับการรับภารกิจที่มันหนักนั่นหมายความว่าก่อนที่พวกเขาจะไปเจอความยากลำบากสาหัสขนาดนั้นเขาได้รับการเตรียมตัวมาก่อนแต่ในบริบทชีวิตจริงครับเรามักจะมองภาพถึงเรื่องของการฝึกหนักโดนความทรหดโดนโจทย์ยากๆแต่เราไม่ได้รับการเตรียมตัวเลยนี่แหละครับคือเหตุผลที่ว่าทำไมการเอาองค์ความรู้ของการฝึกหนักของการไม่ยอมแพ้ในภาพเล็กมาใช้มันถึงไม่ได้ก่อให้เกิดประสิทธิภาพขนาดนั้นผมมีเรื่องเกี่ยวกับสมองใหญ่จะมาเล่าให้ทุกท่านฟังครับในเรื่องของ oxidative stress หรือคือสภาวะที่สมองขาดความสมดุลระหว่างสารต้านอนุมูลอิสระและอนุมูลอิสระสิ่งนี้ครับส่งผลให้เกิดการกระตุ้นการอักเสบในด้านของสมองส่งผลให้สมองเกิดความเสียหายครับทั้งด้านความจำและก็ด้านความคิดและด้วยเหตุนี้ครับ Clarity จึงได้พัฒนา Omega 3 Norway Ultra Plus Astaxanthin ครับซึ่ง Astaxanthin ครับมีส่วนช่วยในการยับยั้งอนุมูลอิสระมากกว่า CoQ10 ถึง880 เท่าครับและในขณะเดียวกันก็มีส่วนช่วยมากกว่าสารคาเทซินในชาเขียวอีกทั้งยังมากกว่าวิตามินซีถึง 6,000 เท่าครับ
และนี่คือสิ่งที่เรามาเรียนรู้กันเป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆครับดูแลสุขภาพสมองอย่างมีประสิทธิภาพด้วยส่วนผสมที่ถูกคิดค้นมาเพื่อสมองโดยเฉพาะทุกท่านสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ quality.asia/the library YouTube หรือจะคลิกลิงก์ข้างล่างก็ได้ครับเดี๋ยวพวกเราจะวางไว้ให้และเราไปเรียนรู้กันต่อครับเรามาเริ่มที่เฟสหนึ่งครับละทิ้งฉากหน้าอ้าแขนรับความเป็นจริงหากคุณอยากจะเป็นคนที่แข็งแกร่งมีความทรหดและไม่ยอมแพ้เวลาเจอปัญหาสิ่งแรกที่เราต้องมีมันมีชื่อว่า growth mindset ครับหนังสือเล่มนี้เขียนไว้แบบนี้ครับเรามาลองตั้งคำถามดูกันว่าคนแบบไหนมีโอกาสที่จะไม่ยอมแพ้มากกว่ากันลองคิดตามผมนะครับคุณผู้ฟังคิดว่าใครจะเป็นคนที่มีความสามารถในการเผชิญหน้ากับความท้าทายได้มากกว่ากันระหว่างหนึ่งคนที่มองว่าอุปสรรคที่เจอเป็นเรื่องง่ายกับคนที่สองเป็นคนที่มองว่าอุปสรรคที่กำลังเจออยู่เป็นเรื่องยากและเป็นไปไม่ได้คุณคิดว่าใครจะมีโอกาสประสบความสำเร็จมากกว่ากันครับผมเชื่อว่าคำตอบที่คุณจะตอบก็คือคนที่หนึ่งถูกต้องไหมครับแต่ทีนี้ถ้าผมมีช้อยตัวที่สามล่ะคนที่สามนี้คือคนที่มองว่าอุปสรรคก็ดูเป็นเรื่องที่ท้าทายหากเทียบกับศักยภาพที่เขามีอยู่ในตอนนี้คนที่สามประเมินอุปสรรคตามความเป็นจริงทีนี้คำถามเดิมครับคุณคิดว่าใครจะมีโอกาสไม่ยอมแพ้มากกว่ากันคำตอบจากงานวิจัยเลยนะครับคนที่สามครับเพราะเขาเผชิญหน้ากับปัญหาด้วยการประเมินอย่างตรงไปตรงมาไม่ใช่การบอกว่าปัญหาเป็นเรื่องง่ายทั้งที่ลึกๆก็รู้ว่ามันยากตรงนี้คือคีย์คอนเซปต์ที่สำคัญมากครับ คนที่แข็งแกร่งจะไม่ใช่คนที่มองว่าอุปสรรคที่ยากนั้นเป็นเรื่องง่ายและก็จะไม่ใช่คนที่บ่นถึงความทุกข์ระทมเมื่อต้องเผชิญหน้ากับอุปสรรคแต่จะเป็นคนที่ยอมรับความจริงกับความท้าทายที่ตนกำลังเจออยู่อันนี้คือประโยคหลักนะครับยิ่งคนประเมินความสามารถของตัวเองและความท้าทายของเหตุการณ์ได้แม่นยำมากเท่าไหร่คนคนนั้นจะมีภาวะทางใจสูงมากขึ้นเท่านั้น ก็คือมีความเข้มแข็งที่มากขึ้นนั่นเอง งานวิจัยจึงชี้ให้เห็นครับว่าคนที่แข็งแกร่งกว่าคนทั่วไปจะมองสถานการณ์เป็นความท้าทายมากกว่าภัยคุกคาม ความท้าทายคือสิ่งที่ยากแต่สิ่งที่ทำได้ ในขณะภัยคุกคามเป็นสิ่งที่ต้องหลีกเลี่ยงนั่นเอง ดังนั้นโจทย์แรกที่ผมอยากให้คุณผู้ฟังลองมาใช้กับตัวเองเลยครับ เวลาเจอปัญหาไม่จำเป็นต้องมองว่ามันเป็นเรื่องง่ายหรือเป็นเรื่องยาก แต่ลองมองให้มันสอดคล้องกับความเป็นจริงเมื่อเทียบกับศักยภาพที่ตัวเองมี หากมันยากก็บอกว่ามันยากนั่นแหละครับแต่คุณจะไม่ยอมแพ้หากมันง่ายก็แค่บอกว่ามันง่ายและคุณก็จะผ่านไปได้เพราะมันเป็นเรื่องง่ายนั่นเองทีนี้ข้อที่สองครับหากเราพูดถึงคนที่มีความมั่นใจเราจะนึกถึงคนที่ดูแข็งแกร่งเผชิญหน้าอกผายไหล่พึงถูกต้องไหมครับทีนี้ความมั่นใจจริงๆแล้วมันเป็นอย่างไร หนังสือเล่มนี้ครับเขาบอกว่าความมั่นใจที่แท้จริงมันจะเงียบสงบในขณะที่ความเปราะบางหรือความอ่อนแอจะตะโกนหรือพยายามแสดงในสิ่งที่ไม่ได้เป็นผมอยากให้คุณผู้ฟังลองดูบริบทสองคนนี้นะครับคนที่หนึ่งเดินเข้ามาในห้องประชุมมองสายตาทุกคนสุขุมมีบุคลิกกิริยาท่าทางที่ค่อนข้างสง่า เมื่อเข้ามาในห้องเวลาที่ทุกคนพูดอะไรเขาก็จะฟังอย่างเต็มที่เขาจะไม่พูดขัดใครเลยอันนี้คือคนที่หนึ่งคนที่สองครับเดินเข้ามาในห้องประชุมมองหน้าทุกคนเหมือนกันเลยแล้วก็พยายามโอ้อวดว่าตัวเองนั้นเป็นใครพยายามเอาความรู้ที่ตัวเองมีถ่ายทอดให้ทุกคนโดยไม่ปล่อยให้โอกาสให้คนอื่นได้พูดเลยหากคุณผู้ฟังมองจากมุมมองกว้างคุณคิดว่าใครมีความมั่นใจมากกว่ากันครับระหว่างคนที่หนึ่งและคนที่สอง แน่นอนครับคนที่หนึ่งเพราะความมั่นใจมันจะเงียบสงบครับในขณะที่ความอ่อนแอมันจะตะโกนมันเป็นเรื่องง่ายที่จะเป็นคนแข็งแกร่ง
หากเรารู้ว่าเรารับมือกับสถานการณ์ได้แต่ความแข็งแกร่งที่แท้จริงนั้นถูกวัดในช่วงเวลาที่เรารู้ว่าเรากำลังเผชิญหน้ากับสิ่งที่รับมือไม่ได้ต่างหากอันนี้คือ key message นะครับเมื่อมีความแตกต่างระหว่างสิ่งที่คุณแสดงออกกับสิ่งที่คุณทำได้จริงทุกอย่างจะพังทลายลงภายใต้สถานการณ์ที่ตึงเครียดในทางกลับกันหากคุณซื่อสัตย์กับตัวเองยอมรับจุดแข็งและจุดอ่อนเมื่อนั้นคุณจะยอมรับสิ่งที่เผชิญและจัดการกับมันได้อย่างชาญฉลาดครับเมื่อเราประเมินตัวเองสอดคล้องกับความเป็นจริงเมื่อเราประเมินเหตุการณ์สอดคล้องกับสิ่งที่มันเป็นเราจะมั่นใจครับ ดังนั้นองค์ประกอบสำคัญของความแข็งแกร่งคือการยอมรับว่าสิ่งหนึ่งเป็นเรื่องยากไม่ใช่แสร้งว่ามันไม่ยากนั่นเองคำถามก็คือหากเราต้องการยกระดับความมั่นใจในตัวเองเราต้องรู้อะไรคีย์คอนเซปต์ของหนังสือเล่มนี้ครับเขาบอกว่าอย่างแรกคือลดเพดานลงยกระดับเบสิกหรือความสามารถพื้นฐานขึ้นสมมุติว่าคุณอยากจะเป็นนักกีฬาวิ่งมาราธอนความคาดหวังอาจจะไม่ต้องสูง แต่คุณจะต้องฝึกซ้อมฝึกซ้อมและฝึกซ้อมนั่นแหละครับคือการยกระดับพื้นฐานให้มันสูงขึ้นตั้งมาตรฐานภายใต้ขอบเขตที่เกินออกไปนิดหน่อยก็คือสมมุติว่าคุณรู้ว่าตัวเองวิ่งได้10 กิโลและคุณต้องการพัฒนาตัวเองลองตั้งเป้าให้เกินขอบเขตไปนิดหน่อย12โลหรือ15โลแต่ถ้าคุณตั้งเป้า42ตั้งแต่แรกเริ่มเลยลึกๆแล้วคุณอาจจะเกิดความลังเลสงสัยในตัวเองนั่นเองครับ อันนี้คือการสร้างความมั่นใจตัวที่1ตัวที่2คือทิ้งความสมบูรณ์แบบและอ้าแขนรับตัวตนของคุณหนังสือเล่มนี้เขียนไว้ครับความมั่นใจที่แท้จริงจะมีพื้นฐานจากการเข้าใจตัวเองซึ่งต้องเกิดจากการยอมรับความเปราะบางหรือความไม่สมบูรณ์แบบภายในตัวเองเราไม่สามารถยกระดับพื้นฐานได้ด้วยการสร้างมุมมองที่ขัดแย้งกับความเป็นจริงนั่นเองครับ ทีนี้เครื่องมือตัวที่3ในการสร้าง confidence หรือความมั่นใจจงเชื่อมั่นในการฝึกซ้อมและเชื่อมั่นในตัวเองครับจงฝึกซ้อมให้มากพอแล้วคุณจะสามารถรับมือกับทุกสิ่งที่เกิดขึ้นได้เพราะความกล้าหาญเกิดจากความพยายามไม่ใช่การคิดไปเองและตัวสุดท้ายครับจงเข้าใจอีโก้ตัวเองครับ จงออกจากการปกป้องตัวเอง จงเผชิญหน้ากับความล้มเหลวและความอับอาย เพราะเหตุผลที่ทำให้คนไม่สามารถเค้นศักยภาพของตัวเองได้ ก็เป็นเพราะเขาถูกความกลัวการถูกวิพากษ์วิจารณ์ กลัวความอับอายครอบงำไว้อยู่ เขาเลยออกจากกรอบไม่ได้นั่นเอง สิ่งนี้ดูเหมือนไม่มีอะไรนะครับ แต่มันกำหนดผลลัพธ์ความสำเร็จและความล้มเหลวตลอดเวลาครับสิ่งนี้ เปิดใจให้กว้างและเผชิญหน้ากับการยอมรับความรับผิดชอบ แม้บางครั้งมันจะนำมาซึ่งความเจ็บปวดก็ตาม ทีนี้เราจบเฟสที่1ครับเรื่องของความแข็งแกร่งเรารู้แล้วว่าความมั่นใจจริงๆเป็นอย่างไรความแข็งแกร่งที่แท้จริงไม่ใช่ความแข็งกระด้างแต่เป็นการยอมรับศักยภาพตัวเองและยอมรับสถานการณ์ในแบบที่มันเป็นไม่ใช่การโกหกว่าสิ่งที่กำลังเจออยู่มันง่ายเป็นความรู้ที่เรียบง่ายมากถูกต้องไหมครับแต่เมื่อ mindset เปลี่ยนชีวิตเราจะไม่เปลี่ยนได้อย่างไรจริงไหมครับทุกท่านทีนี้เรามาดูเฟสที่2ครับฟังเสียงร่างกายของคุณผมชอบข้อนี้ หากคุณผู้ฟังอยากรู้ว่าคุณกำลังเครียดกำลังกลัวกำลังสุขหรือกำลังรู้สึกอะไรก็ตามหนึ่งในตัวที่ส่งสัญญาณได้เร็วที่สุดคือร่างกายของคุณครับความรู้สึกของคุณคือผู้ส่งสารไม่ใช่จอมเผด็จการความรู้สึกของเราจะส่งผลต่อร่างกายเสมอและร่างกายของเราก็จะส่งผลต่อความรู้สึกเดี๋ยวผมจะมีโจทย์ให้คุณผู้ฟังลองทำนะครับแล้วคุณจะเข้าใจเลยว่าร่างกายส่งสัญญาณเราได้เร็วขนาดไหน ผมขออนุญาตให้คุณผู้ฟังครับจ้องหน้ามาที่ผมครับผมขออนุญาตให้คุณผู้ฟังครับกำหมัดแน่นๆเลยครับและผมขอให้คุณผู้ฟังขมวดคิ้วครับเพ่งมาที่ผมและกัดกรามครับเอาล่ะครับทีนี้คลายได้เลยครับคุณรู้สึกถึงพลังงานความโกรธอ่อนๆถูกต้องไหมครับ
นี่แหละครับคือคอนเซปต์ที่ว่าร่างกายจะส่งสัญญาณกับจิตใจและจิตใจก็จะส่งสัญญาณมาที่ร่างกายเสมอเพียงแค่ว่าบางครั้งมันอาจจะเป็น micro expression ขออนุญาตแปลนะครับ micro expression ก็คือการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพในระดับที่เล็กมากๆยกตัวอย่างเช่นบางคนเวลาเครียดจะกัดกรามซึ่งมันเป็น micro expression บางคนเวลาไม่ชอบสิ่งที่เห็นจะเอามือปิดตาเอามือจับตานี่ก็เป็น micro expression มันมีการส่งสัญญาณตลอดเวลาแต่ทุกท่านครับในงานวิจัยของมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งครับน่าจะชื่อ Southwestern ได้ค้นพบว่าคนที่มีความแข็งแกร่งทางด้านจิตใจจะมีความสามารถในการรับรู้ถึงการเปลี่ยนแปลงอวัยวะของตัวเองพูดได้ง่ายๆก็คือหากคุณมีความสามารถในการรู้ว่าส่วนไหนของร่างกายเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิด micro expression คุณจะมีสิ่งที่ทรงพลังมากครับสิ่งนั้นเราเรียกกันว่า self awareness ผมขอตั้งชื่อว่า self awareness นะครับยิ่งคุณมี self awareness มากเท่าไหร่คุณจะเท่าทันตัวเองคุณจะมีสติแล้วคุณจะไม่ตื่นตระหนกเวลาเจอปัญหานั่นแหละครับคือความแข็งแกร่งยิ่งเราแยกแยะความแตกต่างในแต่ละความรู้สึกได้มากเท่าไหร่เราจะมี self awareness สูงมากขึ้นเท่านั้นดังนั้นหากเรามาลองดูคนที่ไม่ค่อยมีความแข็งแกร่งอ่อนแอเปราะบาง คนเหล่านี้ครับเขาได้ลองเอามาทำการวิจัยดูคนที่รู้สึกเป็นซึมเศร้าง่ายคนที่เกิดเหตุกระทบกระเทือนทางจิตใจแล้วไม่สามารถฟื้นได้เขามาค้นพบครับว่าคนประเภทนี้คนกลุ่มนี้จะรับรู้การเปลี่ยนแปลงอวัยวะตัวเองได้น้อยครับเขาเลยไม่เท่าทันตัวเองนั่นเองมันเลยได้เฟรมเวิร์กออกมาแบบนี้ครับ รับรู้การเปลี่ยนแปลงของอวัยวะได้ไม่ดีเท่ากับคาดการณ์อารมณ์ตัวเองได้ไม่ดีและก็เท่ากับความแข็งแกร่งลดลงรวมไปถึงการตัดสินใจที่แย่ลงเพียงเพราะไม่เท่าทันร่างกายตัวเองผมจะมีวิธีหนึ่งแล้วกันครับที่จะทำให้คุณมี self awareness สูงขึ้นและบางท่านทำอยู่แล้วและบางท่านก็อยากที่จะทำสิ่งนั้นครับคือการทำสมาธิครับ การทำสมาธิจะเพิ่มความสามารถด้าน self awareness แบบทวีคูณ เพราะในช่วงเวลาที่เราหลับตาอยู่กับลมหายใจ เราอยู่กับร่างกายตัวเอง เราอยู่กับความไม่สบายกาย เราอยู่กับความคิดที่มันฟุ้งซ่านลอยไปลอยมา เพียงแค่คุณได้อยู่บริเวณนั้นนะครับ self awareness มันก็จะเพิ่มแล้ว และถ้ายิ่งคุณสามารถโฟกัสจนความคิดที่มันล่องลอยไปล่องลอยมา คุณสามารถอยู่เหนือความเจ็บปวดร่างกายทั้งหมดได้แล้ว ระดับ self awareness จะทวีคูณขึ้นอีกครับ และมันขึ้นอยู่กับการฝึกครับ ผมเลยอยากจะแนะนำสั้นๆนะครับ1วันทำสมาธิวันละ20นาทีเพียงพอแล้วครับสำหรับ beginner แต่ถ้าคุณอยากจะมา advance เลย1วัน2ชั่วโมงครับ2ชั่วโมงแล้วคุณจะเห็นการเปลี่ยนแปลงที่มันคุ้มค่ามากๆและทีนี้หากพูดถึงคอนเซปต์ในการควบคุมความรู้สึกของตัวเองผมอาจจะแนะนำไว้ว่ามันต้องลงมือทำครับหนึ่งในสิ่งที่ผมพอจะแนะนำคุณได้นะครับคุณอยากจะดูแลความรู้สึกตัวเองอยากมีความสามารถในการเผชิญหน้ากับความทุกข์ได้มากขึ้นผมจะมีกิจกรรมหนึ่งให้คุณลองทำแล้วกันครับและถ้าผมต้องแนะนำคนใกล้ตัวผมจะแนะนำให้คุณลองทำแบบนี้ดูครับลองเก็บทรัพย์สินจำนวนหนึ่งลงทุนไปเรียนไปลงมือทำจริงๆ เพราะคุณจะได้อินไซต์อะไรหลายอย่างมากจากการได้ลองลงมือทำและอยู่ในสภาพแวดล้อมที่สนับสนุนให้คุณได้พัฒนาตัวเอง ผมขอแนะนำเป็นตัวคอร์สเรียนของทาง Life Edition แล้วกันนะครับ มีชื่อว่า EHT Emotional Hypnotic Therapy ซึ่งก่อนหน้านี้ผมก็มีโอกาสได้ไปเรียนเหมือนกันครับ เป็นการที่ทำให้เราได้กลับมาเชื่อมโยงกับความรู้สึก ยอมรับความรู้สึก และรู้วิธีเคลียร์ความรู้สึก ซึ่งทุกท่านเชื่อไหมครับ นี่เป็นอีกหนึ่งบทเรียนชีวิตที่ผมรู้สึกว่ามัน impact มาก เพราะมันให้ตัวผมได้เผชิญหน้ากับความรู้สึกตัวเอง โดยเฉพาะอย่างยิ่งครับความรู้สึกยากๆที่เราพยายามหลีกเลี่ยงและเราไม่อยากเจอกับมัน แต่
แต่เมื่อเราได้เผชิญหน้ากับมันเราจะรู้เลยครับว่าศักยภาพของเราจริงๆแล้วข้อจำกัดทั้งหมดมาจากตัวเราเองหมดเลยและศักยภาพทั้งหมดก็อยู่ในตัวเราเองหมดเลยคำถามคือคุณผู้ฟังคิดว่าการลงทุนนี้มันคุ้มค่าไหมครับเพราะนี่ก็เป็นอีกหลักสูตรหนึ่งที่ผมได้ประสบการณ์เรียนมาด้วยตัวเองแล้วก็อยากจะส่งต่อให้กับทุกท่านนะครับเดี๋ยวพวกเราจะวางลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับเพราะทาง Live Village เองก็เป็นหนึ่งในพาร์ทเนอร์ของทาง The Library ครับเป็นเกียรติมากๆครับที่ได้ส่งมอบสิ่งนี้กับทุกท่านครับ ทีนี้เรามาดู3ขั้นตอนแล้วกันครับ อันนี้จะเป็นขั้นตอนในการที่จะทำให้คุณรับมือกับความรู้สึกของตัวเองได้ฉลาดมากขึ้น ขั้นตอนแรกครับภายในปะทะภายนอก การพูดให้กำลังใจหรือให้คำแนะนำอาจเป็นวิธีเข้าถึงตัวตนภายในของคุณ ยกตัวอย่างครับ สมมุติคุณผู้ฟังกำลังจะไปพูดในที่สาธารณะ วิธีให้กำลังใจการพูดคุยกับตัวเองคืออะไรบ้างครับ เราทำได้ และคุณต้องเชื่อว่าคุณทำได้ด้วยนะครับนี่เป็นอีกหนึ่งโอกาสที่เราจะก้าวหน้ากับงานนี้นี่เป็นโอกาสที่ดีมากที่เราจะเผชิญหน้ากับความท้าทายใหม่พยายามพูดให้กำลังใจครับมันคือภายในปะทะภายนอกแต่ถ้าคุณเผลอพูดในสิ่งที่เป็นเชิงลบให้กับตัวเองจิตใต้สำนึกก็จะเชื่ออยู่ดีครับดังนั้น positive thinking ครับพูดในเชิงบวกขั้นตอนที่2คือดูว่าคุณต้องฟังเสียงไหนทั้งเสียงในเชิงบวกและเสียงในเชิงลบการพูดทุกอย่างในเชิงบวกอาจให้ผลเสียหากคุณไม่ได้เชื่อในสิ่งที่ตัวเองพูดจริงๆดังนั้นการมองโลกในแง่ดีสุดโต่งเลยโดยที่เราเองก็ไม่ได้เชื่อว่าเราจะทำได้ให้ผลกลับกันครับมันจะย้อนแย้งทีนี้แนวทางที่3ผมชอบเทคนิคนี้คือการเปลี่ยนจากสรรพนามครับจากฉันเป็นเธอยกตัวอย่างเช่นสมมุติผมจะไปพูดในที่สาธารณะและผมประหม่ามากเลยผมจะใช้เทคนิคนี้ครับคุณไลออนวันนี้คุณดูตื่นเต้นนะซึ่งผมพูดกับตัวเองเอานะคุณทำได้ผมเปลี่ยนสรรพนามพอเกิดการเปลี่ยนสรรพนามครับตัวคุณที่เป็นคนพูดจะเห็นภาพมุมกว้างมากขึ้นแล้วจะรู้สึกว่าตัวคุณอีกคนหนึ่งที่เป็นตัวตนสมมุติเขาก็เป็นคนเขาก็ไม่ได้เผชิญเรื่องคอขาดบาดตายอะไรคุณจะสงบลงครับเพียงแค่การเปลี่ยนสรรพนามมันคือการสร้างระยะห่างระหว่างเหตุการณ์นั่นเองเราจบที่เฟสที่2ครับฟังเสียงร่างกายของคุณคุณผู้ฟังรู้วิธีการรับมือกับความรู้สึกทีนี้เฟสที่3ตอบสนองแทนที่จะตอบโต้ครับคุณผู้ฟังคิดว่าอะไรคือสิ่งที่ทำให้คนคนหนึ่งตอบสนองต่อความเจ็บปวดได้ดีกว่าอีกคนหนึ่งผมมีเรื่องราวหนึ่งมาเล่าให้คุณฟังครับนี่คืองานวิจัยที่เกิดขึ้นเดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังนะครับเนื้อหายาวมากนี่คือการทดลองขององตวนรุสครับนักวิจัยกลุ่มนี้ได้ทำงานเพื่อติดตามจิตใจมนุษย์โดยคัดเลือกอาสาสมัครเข้าเครื่องสแกนสมองหรือ MRI โดยระหว่างนั้นครับผู้เข้ารับการทดลองจะต้องสัมผัสความเจ็บปวดด้วยการถูกแท่งเหล็กร้อนนาบลงบนผิวหนังบริเวณใต้ข้อมือบริเวณนี้นะครับครึ่งหนึ่งของผู้เข้าร่วมการทดลองครับเป็นคนทั่วไปเลยครับเขาก็น่าจะต้องเจอความเจ็บปวดเหมือนคนทั่วไปถูกต้องไหมครับในขณะคนอีกครึ่งหนึ่งครับคนกลุ่มนี้น่าสนใจมากพวกเขาแตกต่างจากคนกลุ่มแรก พวกเขาคือคนที่ฝึกสมาธิของตัวเองมานับหมื่นชั่วโมง และทีนี้คำถามที่น่าสนใจมากครับ คนที่ฝึกสมาธิตัวเองมาอย่างยาวนานกับคนที่ไม่เคยฝึกสมาธิหรือเป็นคนทั่วไปเลย ความสามารถในการรับมือกับความเจ็บปวดทางกายแตกต่างกันหรือไม่ และนี่คือผลลัพธ์ครับ เขาให้แท่งเหล็กสัมผัสผิวกับกลุ่มคนทั่วไปและกลุ่มฝึกสมาธิผลลัพธ์ที่มันควรจะเป็นก็คือทั้ง2กลุ่มก็ควรจะบอกว่าตัวเองเนี่ยเจ็บปวดเท่านี้โดยการวัดผลนะครับเขาก็จะถามเลยคุณรู้สึกว่าเจ็บปวดเท่าไหร่เต็ม10ให้เท่าไหร่คะแนนความเจ็บปวดมันควรจะเท่ากันถูกต้องไหมครับเพราะเขาก็เป็นคนเหมือนกันแต่ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นก็คือกลุ่มที่ไม่ได้ฝึกสมาธิระบุความรุนแรงของความเจ็บปวดสูงกว่าผู้ทำสมาธิถึง2เท่าโดยเฉลี่ยกลุ่มผู้
ที่ไม่ได้ทำสมาธิอาจจะบอกว่าความเจ็บปวดเนี่ยอยู่ในระดับ8ในขณะกลุ่มที่ทำสมาธิอาจจะบอกว่าความเจ็บปวดอยู่ในค่าเฉลี่ยประมาณ4คำถามคือหากเราฝึกสมาธิสูงขึ้นเราจะด้านมากขึ้นหรือเปล่าหรือเราจะเจ็บปวดน้อยลงหรือเปล่าคำตอบคือไม่ใช่ครับกลุ่มผู้ทำสมาธิครับเขาค้นพบแบบนี้พวกเขารับรู้ความเจ็บปวดเท่ากับกลุ่มคนทั่วไปเลยครับ แต่สิ่งที่แตกต่างคือวิธีการเตรียมตัวเผชิญหน้ากับความเจ็บปวด เพราะก่อนที่ทุกคนจะโดนแท่งเหล็กมานาบที่ใต้ข้อมือครับพวกเขารู้ตัวอยู่แล้วว่าเขาจะต้องเจ็บแน่ๆแต่คนที่ฝึกสมาธิเขายอมรับความเจ็บปวดนั้นแล้วไม่ได้ไปเติมแต่งความรู้สึกอะไรเขาสามารถเลือกที่จะยอมรับความเจ็บปวดนั้นด้วยความนิ่งเฉยได้ครับถึงแม้เขาจะเจ็บปวดก็ตาม สิ่งนี้น่าสนใจมากครับกลุ่มหนึ่งอยู่ในสภาวะที่ตื่นตัวสูงและรู้สึกว่ากำลังเจอภัยคุกคามในขณะอีกกลุ่มหนึ่งรู้ว่ากำลังจะเจออะไรแต่ตัดสินใจว่าจะไม่ส่งสัญญาณเตือนขีดเส้นใต้ครับตัดสินใจว่าจะไม่ส่งสัญญาณเตือนกลุ่มผู้ทำสมาธิคุ้นเคยกับความรู้สึกเจ็บปวดเร็วมากครับเขาเรียนรู้ที่จะยอมรับความเจ็บปวดได้เร็วมากในขณะคนทั่วไปกว่าจะยอมรับได้ก็นานในระดับหนึ่งเลยครับ ทีนี้หากผมต้องอธิบายในเชิงวิทยาศาสตร์ครับคนที่ทำสมาธิพวกเขาเปิดใช้งานสมองส่วนอินซูล่าครับซึ่งเป็นส่วนที่เชื่อมโยงกับการตีความหมายของความรู้สึกทำให้เขาสามารถเลือกได้ว่าจะตีความกับความเจ็บปวดนี้อย่างไรในขณะเดียวกันสมองส่วนอะมิกดาลาหรือสมองส่วนการเอาตัวรอดครับพวกเขาควบคุมสมองส่วนนี้ได้ดีกว่า พวกเขาอาจจะไม่ได้ไปควบคุมสมองโดยตรงครับแต่เขามีความสามารถในการเฝ้าดูสัญญาณเตือนและไม่ทำให้สมองของพวกเขาตื่นตระหนกสำหรับกลุ่มคนที่ทำสมาธิมหัศจรรย์ไหมครับทีนี้พวกเขาก็มีความสามารถในการสร้างระยะห่างระหว่างเหตุการณ์และการตีความดังนั้นคำตอบเลยครับหากคุณฝึกสมาธิในระดับที่สูงพอคุณจะสงบนิ่งมากขึ้นคุณจะยอมรับความเป็นไปในชีวิตได้ง่ายขึ้นและคุณจะมีความสงบในชีวิตมากขึ้นซึ่งจริงๆแล้วความสงบในที่นี้มันก็คือความสุขที่เรามองหานั่นแหละครับจากการฝึกสมาธิจบเฟสที่3ครับนี่คือการยอมรับความจริงที่เกิดขึ้นความเจ็บปวด มันจะมากหรือจะน้อยขึ้นอยู่กับว่าเรายอมรับมันได้เร็วแค่ไหน เราประเมินมันตามความเป็นจริงอย่างไร และเรามี self awareness กับร่างกายของตัวเองมากน้อยเพียงใดเท่านั้นเองครับ ทีนี้เรามาถึงเฟสสุดท้ายครับ เฟสนี้อาจจะทำให้คุณผู้ฟังมองเห็นความหมายของชีวิตมากขึ้น และผมเชื่อแบบนั้น ยอมรับความไม่สบายกายและไม่สบายใจ ผมขออนุญาตอ่านตรงนี้ให้ทุกท่านฟังนะครับ มนุษย์เราจะค้นพบศักยภาพสูงสุดของตัวเองก็ต่อเมื่อพวกเขาอยู่ในสภาพแวดล้อมที่มี3องค์ประกอบต่อไปนี้องค์ประกอบที่1ได้รับการสนับสนุนไม่ถูกขัดขวางหรือการมีทางเลือกหรือที่เราเรียกกันว่าออโตโนมีแบบที่2ความสามารถในการที่ได้พัฒนาและรู้สึกว่าตัวเองมีโอกาสเติบโตอันนี้คือองค์ประกอบตัวที่3แต่องค์ประกอบตัวที่น่าสนใจที่สุดอยู่ที่ตัวที่3ครับ มันคือความรู้สึกเชื่อมโยงกับทีมหรือภารกิจซึ่งเป็นความรู้สึกของการเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มเมื่อคนรู้สึกว่าได้ทำในสิ่งที่เชื่อมโยงกับสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าตัวเองมากเท่าไหร่เขาจะยิ่งรู้สึกว่าตัวเองเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มมากขึ้นเท่านั้นและเขาจะยอมรับความไม่สบายกายและไม่สบายใจได้ง่ายมากขึ้นเร็วมากขึ้นดังนั้นครับ มนุษย์จะค้นพบศักยภาพสูงสุดของตัวเองก็ต่อเมื่อเขาอยู่ภายใต้สภาพแวดล้อม3อย่างนี้ได้รับการสนับสนุนมีอิสระในการเลือกเราเรียกกันว่าเจตจำนงอิสระครับอย่างที่2คือรู้สึกว่าการที่เขาทำสิ่งนี้อยู่เขาเติบโตมากขึ้นเขาได้เรียนรู้มากขึ้นและอย่างที่3เขารู้สึกว่าสิ่งที่เขาทำอยู่มันมีความหมายและเป็นส่วนหนึ่งซึ่งกันและกัน งานที่คุณผู้ฟังอยู่ให้3องค์ประกอบนี้กับคุณไหมครับ
และผมจะมีเรื่องราวหนึ่งมาเล่าให้คุณฟังว่า หากเราอยากจะเผชิญหน้ากับชีวิต แม้บางครั้งมันอาจจะเจ็บปวด มันอาจจะนำมาซึ่งความผิดหวัง แต่เรื่องราวของนายแพทย์ท่านนี้ จะให้แรงบันดาลใจกับท่านครับ เย็นวันเสาร์ครับ ชายอายุ 41 ปีคนหนึ่ง ยืนอยู่ท่ามกลางแท่นบรรยาย ชายคนนี้ใส่แว่นตาทรงกลมและเครื่องแต่งกายบอกเป็นนัยยะถึงความสำคัญและประสบการณ์ของเขาในฐานะแพทย์ที่ช่ำชองเรื่องของปรัชญา ชายคนนี้กำลังอธิบายในเรื่องของการทำลายล้าง โลกแห่งความเจ็บปวด การฆ่าตัวตาย และการศึกษาเรื่องเพศ หัวข้อการบรรยายเหมือนอยู่ในชั้นเรียนจิตวิทยาครับ แต่ศาสตราจารย์คนนี้ได้สรุปทฤษฎีของเขาเกี่ยวกับกุญแจสู่การมีชีวิตที่ถูกเติมเต็มและมีความหมาย เขาประกาศอย่างชัดเจนว่า ความสุขไม่ใช่สิ่งที่เราต้องแสวงหา มันเป็นได้เพียงแค่ผลลัพธ์เท่านั้น ไม่สามารถเป็นเป้าหมายได้ ความสุขจะไม่เติมเต็มจิตวิญญาณ แต่ถ้าเราต้องการเติมเต็มตัวเอง เราจะมีอยู่3วิธีในการบรรลุการเติมเต็มนั้น วิธีแรกคือการลงมือทำและการสร้างสรรค์ผลงานทำในสิ่งที่ตอบโจทย์กับความหลงใหล ซึ่งเป็นเรื่องของงานศิลปะหรืองานที่เราทำด้วยความรักครับ วิธีที่2คือการที่ได้สัมผัสกับธรรมชาติ ความรัก ศิลปะ หรืออะไรก็ตามที่อาจสร้างความรู้สึกในการขยายมุมมองที่มีต่อโลก และวิธีการที่3มันคือความทุกข์ทรมานครับ ความทุกข์ทรมานจะนำมาซึ่งการเติมเต็มทางจิตวิญญาณ ศาสตราจารย์ท่านนี้กล่าวว่า การทุกข์ทรมานอย่างแท้จริงจากชะตากรรมที่ไม่อาจหลีกเลี่ยง มันคือความสำเร็จอย่างหนึ่ง และแท้จริงแล้วมันคือความสำเร็จสูงสุดเท่าที่จะเป็นไปได้ คุณอาจจะคิดว่านายแพทย์คนนี้มีความเห็นบางอย่างที่สุดโต่งเกินไปหรือเปล่า แต่นายแพทย์คนนี้ครับ มีชื่อว่าวิกเตอร์ ฟรังเคิลครับ นายแพทย์ผู้เคยอยู่ในค่ายกักกันในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 บทเรียนนี้ลึกซึ้งมากครับ การทำในสิ่งที่สร้างสรรค์ การเชื่อมโยงกับธรรมชาติ และการเผชิญหน้ากับความทุกข์ทรมาน 3 สิ่งนี้จะทำให้คุณได้รับการเติมเต็มในชีวิต สุดท้ายนี้ครับ ไม่ว่าคุณจะต้องเจอเรื่องยากขนาดไหน คุณจะยังมีอิสรภาพเสมอไม่ว่าโลกภายนอกของคุณจะดูโหดร้ายเพียงใดก็ตาม แต่คุณจะมีการพัฒนาการที่เกิดขึ้นเสมอ ไม่ว่าจะมากหรือจะน้อย และนี่คือสิ่งที่เรามาเรียนกันในบทเรียนนี้ครับ เพราะชีวิตเป็นเรื่องยากมันถึงมีความหมายจริงไหมครับ ถ้าคุณรักในการพัฒนาตัวเองครับทุกท่าน โปรดกด Subscribe ให้ The Library เพื่อเป็นส่วนหนึ่งของ 1 ล้านซับด้วยครับ ได้ไหมครับ กดข้างล่างเลยครับ